อ่ะวันนี้สวัสดีครับพามาดูความเสียหายไม่รู้ว่าใช่ความเสียหายหรือเปล่าในสวนหลังจากพายุผ่านไปนะครับนี่ทางน้ำนะน้ำจากด้านบนก็ทะลักลงมาต้นกล้วยมาทั้งต้นเลยมาถอนรากถอนโคนมาเลยก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าน้ำแรงขนาดไหนนะครับนี่ทางห้วยเมื่อก่อนทางน้ำไปทางด้านซ้ายมือตอนนี้ก็เปลี่ยนทางใหม่เป็นปกติธรรมดาของทุกๆปีตรงนี้ปีที่แล้วขุดลึกนะครับนี่สภาพทั่วไปเอาเท่าที่เหลือกันนะครับเดี๋ยวฝนหยุดก็ค่อยแทงร่องกันใหม่ทำกันใหม่ว่ากันใหม่ชีวิตเกษตรกรก็แบบนี้แหละครับตรงนี้เคยเป็นบ่อน้ำนะฮะถ้าจำได้เคยมีรูปผมนอนแช่น้ำอยู่ตรงนี้แต่ตอนนี้มันก็ตื้นไปหมดละเป็นธรรมดานะฮะเดี๋ยวพาเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมังคุดพอรอดอยู่ยังไม่มีอะไรมากมายเดินดูความเสียหายแต่ไม่มีอะไรมากดูจากที่เห็นตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าด้านบนนี่ปีนี้ผมปล่อยให้มันรกนะครับ มันจะกันหน้าดินแล้วก็กันดินถล่มพังลงมาจนกว่าจะจนมันจะนิ่งครับนิ่งไม่มีฝนไม่มีน้ำไม่มีพายุอีกสักพักก็ค่อยตัดหญ้าแล้วก็ทำต่อไปว่ากันใหม่นะครับนี่เป็นด้านล่างทรายสีขาวนี่มาจากด้านบนนะด้านบนที่เขาโค่นไม้ยางด้านบนหน้าดินก็ลงมาตรงนี้เคยเป็นคูน้ำลึกทั้งนั้นนะฮะอันนี้ก็ถมไปเดินดูชมบรรยากาศนะครับทีนี้ถือว่าไม่หนักนะครับถือว่ายังปกติเพราะว่าเรามีหญ้าจริงๆที่อยู่ได้ขนาดนี้ฮะเพราะว่าเรามีหญ้าไว้คลุมดินถ้าเกิดว่าเราฉีดยาหรือว่าตัดหญ้าจนเตียนในช่วงที่ฝนตกในทุกๆครั้งนะฮะมันก็จะพังทุกปีแล้วก็ดินก็จะถล่มลงมาทุกปีที่ผ่านมานี่ฝนเยอะน้ำเยอะก็เลยปล่อยให้ธรรมชาติดูแลตัวเองนะครับให้ธรรมชาติปกป้องดูแลตัวเองนี่ความแรงของน้ำไอ้กระสอบนี่เคยเป็นฝายน้ำที่กั้นไว้ในปีก่อนนะครับเคยกั้นไว้เก็บน้ำในปีที่น้ำแล้งแต่ปีนี้นี่พังหมดละเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ค่อยทำกันใหม่นะครับนี่เคยเป็นบ่อลึกนะบ่อน้ำลึกก็พังไปนะครับก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งบ่อนี่เคยปลาเยอะนะครับเมื่อก่อนที่แน่ๆมังคุดผมหายไปแล้วต้นหนึ่งนะครับด้านหน้านี่มังคุดต้นนี้ลูกใหญ่ด้วยนะครับปีนี้คงจะมีหลายคนเคยกินมังคุดต้นนี้มาดูหน่อย1 ต้นนะครับมังคุด1 ต้น2 ต้น3 ต้นนะฮะที่เห็นก็10 กว่าปีครับกว่าจะต้นขนาดนี้มังคุด10 กว่าปีเดี๋ยวหาวิธีแก้ไขแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะทำยังไงคงต้องปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนนะครับให้หยุดหมดฤดูกาลก่อนตรงนี้1 ต้น2 ต้น3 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 ต้นใหญ่ชีวิตเกษตรกรที่ว่ากันกับธรรมชาตินะครับเนี่ยครับพังยับเยินเพราะว่าน้ำด้านบนมันลงมาแรงแล้วก็เร็วนะครับน้ำปลูก
ริมห้วยอย่างนี้มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เอาไม่ทันนะครับ นี่ต้นหนึ่งนู่นต้นหนึ่งนะครับ3 ต้นนะครับ เดี๋ยวค่อยแก้ไขกันไปในหลังจากฝนแรงก็คงต้องเลื่อยทิ้งอะเอาทำอะไรไม่ได้แล้วก็หาวิธีกันน้ำกันดินกันต่อไปนะครับขอบคุณมากเดี๋ยวคืบหน้ายังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที